สียงปรบมือหน่อย
คนนะครับแสดงให้เห็นความกล้าแสดงออกนะครับความสามารถทางด้านดนตรีและการทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างน่าประทับใจครับซึ่งผลจากความตั้งใจของเด็กๆนะครับรวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ปกครองทุกท่านเลยครับ